ตอนนี้นะครับผมเราจะมารีแคปนะครับผมนั่งดูเทรลเลอร์ของมหาเครื่องบินไปด้วยกันนะครับเราจะอธิบายให้หมดเลยว่าแต่ละซีนเป็นอะไรโอเคครับถ้าเปรียบเทียบชีวิตคือการเดินทางชีวิตของผมก็คือการพุ่งทะยานไปข้างหน้านี่ไม่ได้ดีทุกอย่างกลับตลปัดหลังจากเจอจริงๆนี่เป็นการเล่าเรื่องส่งทีเซอร์ถูกไหมใช้ด้วยชีวิตยินดีให้บริการครับไอ้หนุ่มกู้ภัยที่เข้ามาทำให้ชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปB2B ไง Body to Body อ่ะอันนี้ที่บอกไปก็คือเขาแบบพยายามหาอะไรทำเพื่อนี่เพื่อชดใช้เอานี่คือเราสารพูดไปได้ตอนดูได้เลยเหรออ๋อไม่ใช่มันวิธีมันป่าเถื่อนไปแล้วพี่โอเคจะอะไรมอนออกมาเล่นซีเนียร์แล้วมันก็ต้องมันเล่นมันไม่ปวดขี้ตกแล้วมันเหนื่อยมันปวดพอดีไม่ใช่ปวดจริงใช่มันปวดจริงมันไม่วิ่งเลยเหรอแล้วยังไม่ใส่มาได้ปะอันนี้ถ่ายที่ต่างจังหวัดกันใช่ไหมเนี่ยใช่ถ่ายที่อันนี้ต้นเหตุที่ทำให้แบบต้องใช้นี่เพราะว่าเขาเนี่ยอะไรคือเหตุการณ์นี้เลยใช่แต่เขาพูดไว้ในนี้แล้วให้เขาคุกอันนี้ต้องพูดเลยนะเต้าหู้ปลาทองอะไรอ๋อแล้วเต้าหู้บัตรลบซุปอันนี้ตอนนี้เธอให้มาขอกันใช่ปะก็อย่าเก่งเลยเห่าไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รู้อ๋ออันนี้ที่ดึงเข้ามาใช่อะไรก็ว่าภารกิจนกนภาภารกิจที่จะกู้คืนนกนภารู้ไหมคืออะไรรู้จักชื่อเววงสวัสดิ์ลุงสวัสดิ์เลยเนี่ยวงสวัสดิ์ลุงสวัสดิ์เลยเนี่ยผมสนใจว่ะพอดีผมกำลังจะซื้อกระเป๋าใบนี้ให้ทายว่าพุ่มกับบ้านละครไหมก็มีเหมือนกันเนี่ยผมเอาใบนี้รวมเป็นใบที่ถ่ายที่ไหนฉันไม่ได้ไปเนี่ยที่ห้างแล้วฉันเรียนมาจากพี่ไอซ์เลยโดยตรงอ๋อไม่ใช่ที่เราเคยเจอพี่ไอซ์จะแจ้งว่าคุณไปหาวงสุขสวัสดิ์เป็นชูซึ่งวงสุขสวัสดิ์ลุงสวัสดิ์วงสวัสดิ์อะไรแหละสวัสดิ์ลุงสวัสดิ์อะไรนี่ไงถ้าจำสิ่งนี้ได้เราก็จับชูได้ละวันนี้คือวันที่เป็นซีนที่เราชอบหมายถึงว่าเป็นวันที่ฝุ่นเยอะมากเยอะที่สุดแล้วมันได้ความแฟร์ของฝุ่นพอดีใช่แต่ว่าหมายถึงว่าฝุ่นประมาณ140แล้วเราก็จะป่วยๆกันอยู่แต่ฝุ่นเยอะมากแต่ว่ามันสวยในภาพอ่ะเนอะไม่ใช่เรามึงป่วยคนเดียวแพ้กูด้วยไม่จริงหม่าล่าเกี่ยวว่าหม่าล่าไม่ยอมหม่าล่ามันดูแบบไม่ใช่เบอร์เป็นดาวต้องเป็นคนที่มีหน้ามีตาสังคมกูร้อนเลยเนี่ยหาหมอต้องมีเงินเขาถึงจะบอกเลยแต่เด็กๆน่ารักจังเลยนะจริงสวยพ่อเห็นว่าเหมาะสมกับคุณที่สุดฉันเกลียดสิ่งนี้ไม่ได้มาสายเลยครับที่ต้องลงเครื่องก็รีบมาพอตัวไปกับตันอะต้องพูดลูกเกยพ่มแล้วเขาจะทำแรงใต้ได้เลื่อนเหรอแรงใต้ได้ไหมได้นิดหน่อยครับเฮ้ยทำไมทำแบบนี้วะชีวิตไม่มีผู้นี้เสมอพี่ตัวเขาสอนแบบนี้เข้าใจเหรอ1 2 3เราทำผิดพี่ทำผิดเช้าไปอ่ะโอ้โหพวกความสู้ไม่เผาผมนี่หรอกผมชอบคุณคืนนี้คุณหลอกผมได้ป่ะนอนหลับมันข้างไงผมหมายถึงมีเพศสัมพันธ์กันแรงมากให้ผมหัวเราะให้ผมมีความสุขชีวิตอันนี้จะเป็นซีนแรงไทยซีนจบคุณยังมีโอกาสนะวันนี้ตอนไปทะเลนี่หว่าโอกาสที่จะได้ขอผมเป็นแฟนไงบอกอะไรเป็นแฟนกันดิปีกูใจคือจังหวะตัดเขาดีนะใช่ดีนะเพลงดับปุ๊บเปิดนี่ขึ้นแต่ตรงนี้เป็นที่แรร์มากคือบอกว่าเขาไม่เคยมีใครไปถ่ายตรงนี้เลยแต่ว่าฝุ่นเยอะจริงติดตามชมหมาเห่าเครื่องบิน A Dog and a Play เริ่มก่อนพอดูตัวเองเล่นเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่แบบไม่ใช่แนวเรามันดูเขินๆเหมือนกันนะแอปพลิเคชัน True Vision Now เท่านั้นเอาจริงก็พอออกมามันก็มันดีกว่าที่เราคิดไว้เนอะเวลาตัดมาจังหวะมันจะช่วยแล้วก็ใช่การตัดต่อมันจะช่วยได้หลายอย่างไม่หรือว่าไอ้ที่เราเล่นบางทีเป็นคอมเมดี้ใช่ป่ะแล้วความจังหวะคอมเมดี้เนี่ยคือจังหวะต้องช่วยเยอะจังหวะแล้วก็ดนตรีหรือหลายๆอย่างมันแบบเพราะถ้าเกิดไม่ใช่มุกจดอะถ้าเกิดมุกจดมันก็จะฮาอีกแบบนึงใช่แต่นี้มันก็จะเป็นแบบเป็นตลกแบบเป็นจังหวะของมันพอพูดตรงๆว่าเอาจริงเราก็เป็นแบบเป็นมือใหม่ในการเล่นคอมเมดี้เนี่ยเพราะว่าคอมเมดี้ในชีวิตจริงกับการเล่นคอมเมดี้มันก็แตกต่างกันเลยจริงการเล่นคอมเมดี้อะเป็นการเล่นที่มีแต่คนแบบพวกนักแสดงเก่งเขาจะพูดว่ามันปราบเซียนเพราะว่ามันแบบไม่แต่ว่าอันนี้คอมเมดี้ของเราไม่ได้แบบตั้งใจให้เป็นคอมเมดี้ไงหมายถึงว่ามันเป็นคอมเมดี้แบบคอมเมดี้บทด้วยซีนคอมเมดี้แบบซีนคือซีนมันไม่ใช่จังหวะขนาดนั้นมันเป็นคอมเมดี้ที่แบบด้วยความซีนทำให้มันดูตลกฉะนั้นเราก็แค่เล่นให้มันจริงแล้วเดี๋ยวเขาไปจัดเดี๋ยวมันก็เขาจังหวะที่ตัดออกมามันจะดูดีเองอย่างเงี้ยพอตัดออกมาจะดูสวยเฮ้ยอันนี้มันก็นี่ดีนะอะไรแต่ว่าตอนเราเล่นน่ะเราก็คือเล่นจริงไงใช่เพราะตอนเล่นเราก็ไม่ได้
แต่เรา เรา ไม่ ไม่ ได้ ได้ แบ นึ บ กภาพว่ามันจะมีเสีย แต่ ง เรา มี ไม่ อะไร ได้ ใหม่ แบ อบ ย่างเงี้ย เกียร์พังล้อหลุดเตียงหักสลักเพชรอะไรคือไม่มีอะ จังหวัด ทำอย่างนั้นไม่ได้ อันนั้นนะไม่ได้คือมันต้องไปจำอันนั้นก็แบบอันนั้นน่ะคือปราบเซียนเพราะมันคือต้อง จริ เล่ ง น นั้นปรับเซียนเหรอ โอ้ก็ต้องจำได้แล้วก็ต้องจังหวะได้ไงแล้วตับ เยลโล่อังโมอีโต้อะไรน่ะ มันคือตับแล้วมันต้องมันแบบสมมติอยู่ๆพูดถึงสีเหลืองขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบอยู่ๆเฮ้ยต้องรับมุกนี้แล้วคือมันต้อง เอาง่ายๆว่าคอมเมดี้เป็นแนวที่คนจะ underrate ว่ามันเป็นเล่นมันไม่เห็นจะมีอะไร ไม่เห็น แต่จริงๆมันเล่นยาก ขำๆตลกๆเนอะ แต่มันเล่นยากแต่มันเล่นยากนะจริงๆแล้วอะ ก็คือคุณดูเรื่องนี้คือแฮปปี้แน่นอน ได้ความสุขกลับไปแน่นอน ใช่เพราะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเข้าใจง่าย ใช่ แล้วก็เหมือนหลายๆอย่างมันก็ relate กับความเป็นคนไทยหลายๆอย่างแบบบทอะไรที่เอามาล้ออะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นแบบมันจะ relate กับคนไทย ก็เข้าถึงได้ง่ายนะว่าเข้าถึงได้ง่าย ใช่ แล้วก็เอาดูแบบสบายๆปล่อยใจไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ผมก็มาหาเครื่องบินนะครับ A Dog and a Plane นะครับ ทุกวันศุกร์นะเวลา 20:30 ทางช่องวัน 31 นะครับ แล้วก็ทางแอปพลิเคชันนะครับ True Vision Now เท่านั้นครับ ก็แล้วก็มีอีกงานที่อยากฝากทุกคนคืออยากให้มาดู EP 1 ด้วยกันนะครับ ครับผม งานมหาเครื่องบินนะครับ Love at First Flight นะครับจัดงานในวันที่ก็คือวันที่มี EP แรกเลย 29 พฤษภานะครับที่ไอคอนสยามฮอลล์นะครับผมชั้น 7 นะครับ เปิดขายบัตรนะครับวันที่ 23 พฤษภาคมนี้นะครับแบบออนไลน์นะครับเริ่ม 10 โมง แล้วก็เปิดทุกช่องทางนะครับในวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับผมก็ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ทั้งหมดเลยนะครับโอเคก็ฝากทุกคนกับเรื่องนี้ด้วยนะครับเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้ดูเพื่อแบบแบบในวันที่ทำงานเครียดๆมาก็อยากให้เป็นความสุข มีอะไรตลกๆดูเล่นนะครับผมบ๊ายบายค่ะฝากด้วยจ้ะ